ที่เคยอ่านนวนิยายเดินป่าผมเคยคิดว่าอยากจะลองเดินป่าดูสักครั้งแต่ด้วยที่ผมทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาอายุก็เริ่มมากขึ้นการจะเดินป่าผมเลยอยากจะหาที่ง่ายๆทดสอบร่างกายดูก่อนที่เขื่อนขุนด่านปราการชนนครนายกก็คือจุดหมายของวันนี้ผมจ่ายค่าเรือคนละ200 บาทและรอคิวเพื่อที่จะโดยสารด้วยเรือเพื่อไปยังน้ำตกช่องลมคุณก็จะได้นั่งเรือชมบรรยากาศที่เต็มไปด้วยขุนเขาสายน้ำสองข้างทางการเดินทางไปน้ำตกช่องลมนั้นคนขับเรือจะให้เวลาเรา1 ชั่วโมงเพื่อเดินชมน้ำตกผมเดินได้ไม่นานก็ต้องนั่งพักเพราะผมรู้แล้วว่าการเดินทางตามเส้นทางของป่ามีทางขรุขระเดินขึ้นทางชันมันไม่ง่ายเหมือนเดินบนลานคอนกรีตโชคเป็นของผมที่แฟนผมเตรียมน้ำกับขนมมาด้วยผมหันไปขอน้ำเพื่อดื่มดับกระหายแฟนผมก็ตอบมาหน้าตาเฉยว่าวางไว้ที่เรือทำให้ผมโค้งหัวไปมาด้วยความรู้สึกเซ็งอากาศตอนนี้ร้อนจัดเพราะเป็นช่วงบ่าย2ทำให้ผมต้องนั่งพักเป็นระยะแล้วก็เดินทางต่อแต่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของแมกไม้สองข้างทางก็ทำให้รู้สึกไม่เหนื่อยมากนักแต่ผมกลับไม่รู้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้ผมลำบากกำลังยิ้มหวานรออยู่เมื่อครบ1 ชั่วโมงก็ได้เวลาเดินทางกลับเรือก็จะพาชมรอบเขื่อนและความลำบากก็มาเยือนผมตรงหน้าและนี่ก็คือความลำบากที่ผมว่าบันไดที่ยาวขึ้นไปจนตัดกับเส้นขอบฟ้าทำให้ผมถึงกับต้องถอนหายใจผมกำลังเดินทางกลับเมื่อเริ่มเย็นคนก็เริ่มมามากขึ้นจนรถติดเป็นกิโลขากลับผมแวะหาอะไรรองท้องที่ตลาดกลางอยุธยาต้องบอกว่าของกินเพียบโอ้เจ้ากุ้งไม่เคยกินอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวกุ้งใส่ปลาร้านิดนึงนะน่าโอเคส่งแพงมากกำไรนิดเดียวแม่อันนี้มันมีมันที่หัวป่ะมีอันนี้กุ้งมันแก้วคือสิ่งที่ต้องมาลองให้ได้เพราะมันกุ้งที่หัวนั้นเป็นลักษณะเป็นก้อนเหมือนไข่เค็มผมติดใจรสชาตินี้มากหลังกินจนหนำใจก็ต้องเดินทางกลับสักทีวันเดย์ทริปก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้